แล้วผู้ชมได้จองเข้าชมภาพยนตร์เรื่องหมอรถไฟในรอบเวลาธนาทำเป็น
นี้เขา ก็พวกนี้มันเป็นตัวแต่วันนี้มันก็ตัวก็ไปว่ามันก็มันไม่ต้องคุยเรื่องความอะไรต่าง